PIS ครับมาฟังเสียงกันเสียงคลีนไม่ต้องครับดีอยู่แล้วโอ้โหยังเพี้ยนเดี๋ยวนะครับสายมันนิดเก่านิดนึงพยายามจะลองให้ได้หลายตัวนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าสนใจอยากซื้ออะไรผมจะได้มีข้อมูลว่าแต่ละตัวนี่มันเป็นยังไงเล่นยังไงสัมผัสยังไงนะครับขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับมาฟังเสียงกัน